ในปีคริสตศักราช 1945 โลกเพิ่งรอดพ้นจากฝันร้ายของสงครามโลกครั้งที่สองยุโรปกลายเป็นทวีปที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง เมืองใหญ่อย่างเบอร์ลิน ลอนดอน และวอร์ซอล้วนบอบช้ำท่ามกลางความพินาศนี้มีสองมหาอำนาจที่ผงาดขึ้นมาในฐานะผู้ชนะและผู้กอบกู้โลกจากนาซีเยอรมนีนั่นคือสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตแม้ในยามศึกพวกเขาจะเป็นพันธมิตรกันแต่ทันทีที่เสียงปืนสงบลงความหวาดระแวงก็เริ่มก่อตัวสหรัฐอเมริกามองโลกผ่านเลนส์ของประชาธิปไตยและทุนนิยมเสรีในขณะที่สหภาพโซเวียตภายใต้การนำของโจเซฟสตาลินยึดมั่นในอุดมการณ์คอมมิวนิสต์สตาลินสูญเสียประชากรไปกว่า27ล้านคนในสงครามโลกครั้งที่2เขาจึงหวาดกลัวการถูกรุกรานจากฝั่งตะวันตกอีกครั้งเพื่อป้องกันเหตุการณ์นั้นสตาลินจึงตัดสินใจไม่ถอนทหารออกจากประเทศในยุโรปตะวันออกที่กองทัพแดงของเขาปลดแอกมาจากนาซีเยอรมนีแต่กลับค่อยๆสถาปนารัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่จงรักภักดีต่อมอสโกขึ้นมาแทนประเทศอย่างโปแลนด์ฮังการีโรมาเนียและบัลแกเรียกลายเป็นรัฐกันชนให้กับโซเวียตวินสตัน เชอร์ชิลล์อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้กล่าวสุนทรพจน์ที่โด่งดังในเวลาต่อมาว่าม่านเหล็กหรือไอออนเคอร์เทนได้ทิ้งตัวลงมาขวางกั้นทวีปนี้แล้วนี่ไม่ใช่กำแพงที่มีอยู่จริงทางกายภาพในเวลานั้นแต่เป็นเส้นแบ่งทางอุดมการณ์ที่ตัดขาดโลกตะวันตกและตะวันออกจากกันอย่างสิ้นเชิงความตึงเครียดนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่คำพูดรัฐบาลสหรัฐได้รับโทรเลขลองเทเลกราฟถูกส่งจากมอสโกไปยังวอชิงตันในเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช 1946 ซึ่งชี้ให้เห็นว่าโซเวียตต้องการขยายอิทธิพลไปทั่วโลกและสหรัฐต้องใช้นโยบายการสกัดกั้นเพื่อหยุดยั้งคอมมิวนิสต์ไม่ให้ลุกลามนี่คือจุดกำเนิดอย่างเป็นทางการของสงครามเย็นประธานาธิบดีแฮร์รี่ ทรูแมนประกาศหลักการทรูแมนเพื่อส่งเงินและอาวุธไปช่วยกรีซและตุรกีที่กำลังถูกฝ่ายคอมมิวนิสต์คุกคามแต่สหรัฐรู้ดีว่าความยากจนคือปุ๋ยชั้นดีของคอมมิวนิสต์ในปีค.ศ. 1948 พวกเขาจึงริเริ่มแผนมาร์แชลอัดฉีดเงินมหาศาลกว่า 1.3 หมื่นล้านดอลลาร์มูลค่ามหาศาลในสมัยนั้นเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจยุโรปตะวันตกสตาลินมองว่านี่คือการใช้เงินซื้อพันธมิตรของอเมริกาจึงสั่งห้ามประเทศในยุโรปตะวันออกรับเงินช่วยเหลือนี้เด็ดขาดจุดแตกหักแรกที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้นที่เบอร์ลินประเทศเยอรมนีถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนโดยประเทศผู้ชนะสงครามและเมืองหลวงอย่างเบอร์ลินซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในเขตของโซเวียตก็ถูกแบ่งออกเป็นฝั่งตะวันตกและตะวันออกเช่นกันในเดือนมิถุนายน ค.ศ. 1948 สตาลินตัดสินใจปิดกั้นเส้นทางบกทั้งหมดที่มุ่งสู่เบอร์ลินตะวันตกหวังจะบีบให้ฝ่ายตะวันตกยอมทิ้งเมืองนี้แต่สหรัฐและพันธมิตรไม่ยอมจำนนพวกเขาเริ่มปฏิบัติการลำเลียงทางอากาศเหนือเบอร์ลินเครื่องบินขนส่งบินขึ้นและลงจอดทุกๆไม่กี่นาทีตลอด24ชั่วโมงเป็นเวลาเกือบ1ปีเต็มเพื่อหย่อนอาหารถ่านหินและยารักษาโรคให้ชาวเมืองเบอร์ลินตะวันตกกว่า2ล้านคนจนในที่สุดสตาลินต้องยอมยกเลิกการปิดกั้นไปเองในปีค.ศ. 1949การกระทำของโซเวียตทำให้ชาติตะวันตกตระหนักว่าพวกเขาต้องการป้องกันทางทหารร่วมกันนำไปสู่การก่อตั้งองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตในปีค.ศ. 1949โลกดูเหมือนจะแบ่งข้างอย่างชัดเจนแต่แล้วในช่วงปลายปี 1949 สหรัฐก็ต้องพบกับข่าวช็อกโลก2เรื่องซ้อนโซเวียตประสบความสำเร็จในการทดลองระเบิดปรมาณูลูกแรกของตนเองทำลายการผูกขาดอาวุธนิวเคลียร์ของอเมริกาลงอย่างสิ้นเชิงและในเวลาไล่เลี่ยกันพรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตงก็สามารถยึดครองแผ่นดินใหญ่จีนได้สำเร็จเมื่อทศวรรษ ค.ศ. 1950 เริ่มต้นขึ้นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งได้เคลื่อนย้ายจากซากปรักหังของยุโรปมาสู่ทวีปเอเชียชัยชนะของพรรคคอมมิวนิสต์ในจีนทำให้ผู้นำสหรัฐเริ่มมองโลกผ่านสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีโดมิโน
ซึ่งเชื่อว่าหากปล่อยให้ประเทศหนึ่งตกเป็นของคอมมิวนิสต์ประเทศเพื่อนบ้านก็จะทยอยล้มตามกันไปเหมือนตัวต่อโดมิโนและวิกฤตการณ์แรกที่ทดสอบทฤษฎีนี้ก็ปะทุขึ้นที่คาบสมุทรเกาหลีภายหลังสงครามโลกครั้งที่2เกาหลีถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนที่เส้นขนานที่38ฝั่งเหนือได้รับการสนับสนุนจากโซเวียตส่วนฝั่งใต้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐในเช้ามืดของวันที่ 25 มิถุนายน คศ 1950 กองทัพเกาหลีเหนือภายใต้การนำของคิมอิลซุงซึ่งได้รับไฟเขียวจากสตาลินและเหมาเจ๋อตงได้เคลื่อนกำลังข้ามเส้นขนานที่ 38 บุกทะลวงเกาหลีใต้อย่างสายฟ้าแลบนี่คือครั้งแรกที่สงครามเย็นกลายสภาพเป็นสงครามตัวแทนหรือ proxy war แย่งเต็มรูปแบบสหรัฐภายใต้ธงของสหประชาชาติโดยธงของ UN ได้ส่งกองกำลังผสมนำโดยนายพลดักลาสแมคอาร์เธอร์เข้าแทรกแซงกองกำลัง UN สามารถผลักดันกองทัพเกาหลีเหนือกลับไปจนเกือบถึงแม่น้ำยาลูซึ่งเป็นพรมแดนติดกับจีนแต่ทว่านั่นคือการล้ำเส้นที่จีนไม่อาจยอมรับได้กองทัพปลดแปลกประชาชนจีนนับแสนนายลังไหลข้ามพรมแดนเข้าตีโต้กองกำลัง UN จนต้องถอยร่นสงครามดำเนินไปอย่างนองเลือดและกลายเป็นภาวะชะงักงันบริเวณเส้นขนานที่38จนกระทั่งมีการลงนามในข้อตกลงหยุดยิงในปีคศ 1953 ซึ่งในทางนิตินัยสงครามเกาหลียังไม่เคยสิ้นสุดลงจนถึงทุกวันนี้สงครามครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับล้านและทำให้สหรัฐตัดสินใจเพิ่มงบประมาณทางทหารอย่างมหาศาลในขณะที่สมรภูมินอกบ้านกำลังเดือดพล่านภายในสหรัฐเองก็เกิดความหวาดระแวงอย่างหนักยุคนี้เป็นยุคของลัทธิแมคคาธีหรือเรดสแกร์วุฒิสมาชิกโจเซฟแมคคาธีได้สร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวโดยการกล่าวหาว่ามีสายลับคอมมิวนิสต์แฝงตัวอยู่ในรัฐบาลฮอลลีวูดและกองทัพการกวาดล้างและไต่สวนอย่างไม่เป็นธรรมทำลายชีวิตและอาชีพการงานของผู้คนไปมากมายความกลัวนี้ไม่ได้ไร้เหตุผลเสียทีเดียวเพราะนี่คือยุคที่การแข่งขันสะสมอาวุธก้าวเข้าสู่ดินแดนที่มืดมิดที่สุดในปีคศ 1952 สหรัฐประสบความสำเร็จในการทดลองระเบิดไฮโดรเจนซึ่งมีพลังทำลายล้างรุนแรงกว่าระเบิดที่ฮิโรชิมานับพันเท่าแต่เพียงไม่ถึง1 ปีโซเวียตก็สามารถสร้างระเบิดไฮโดรเจนของตนเองได้สำเร็จโลกก้าวเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าความมั่นใจในความพินาศร่วมกันหรือ MAD หมายความว่าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกดปุ่มยิงนิวเคลียร์อีกฝ่ายก็จะยิงสวนกลับและผลลัพธ์คือการสูญสิ้นอารยธรรมมนุษย์ทั้งหมดข้อเท็จจริงที่น่าขนลุกนี้เองที่กลายเป็นความเย็นของสงครามเพราะมันบังคับให้ทั้งสองมหาอำนาจไม่กล้าทำสงครามกันโดยตรงในเดือนมีนาคม คศ 1953 จุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองก็เกิดขึ้นโจเซฟ สตาลินผู้นำเหล็กแห่งโซเวียตถึงแก่อสัญญกรรมการแย่งชิงอำนาจนำไปสู่การก้าวขึ้นมาของนิคิตา ครูชอฟสร้างความตื่นตะลึงด้วยการกล่าวสูงทรพจน์ประณามความโหดร้ายของสตาลินและเสนอนโยบายการอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับโลกตะวันตกแต่สันติภาพของครูชอฟมีขีดจำกัดเมื่อชาวฮังการีลุกฮือขึ้นเรียกร้องประชาธิปไตยในปีคศ 1956 ครูชอฟไม่ลังเลที่จะส่งรถถังโซเวียตเข้าบดขยี้ผู้ประท้วงอย่างโหดเหี้ยมเพื่อรักษาอำนาจในยุโรปตะวันออกนอกจากนี้โซเวียตยังได้ก่อตั้งกติกาสัญญาวอร์ซอในปีคศ 1955 เพื่อขานอำนาจกับนาโต้โดยเฉพาะหลังจากที่เยอรมนีตะวันตกได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมนาโต้และก่อนที่ทศวรรษ 1950 จะสิ้นสุดลงสงครามเย็นก็ขยายขอบเขตจากพื้นโลกขึ้นสู่สวรรค์วันที่ 4 ตุลาคม คศ 1957 เสียงสัญญาณปี๊บปี๊บของดาวเทียมสปุตนิก1ของโซเวียตที่ลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศได้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วอเมริกาการที่โซเวียตสามารถส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศได้เป็นชาติแรกไม่ได้แปลว่าพวกเขาก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่ในทางทหารมันหมายความว่าจรวดที่ทรงพลังพอจะดันดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศย่อมสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ข้ามทวีปมาถล่มนิวยอร์กหรือวอชิงตันดีซีได้วิกฤตสปุตนิกทำให้สหรัฐต้องเร่งก่อตั้งองค์การนาซาและปรับปรุงระบบการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่
การแข่งขันด้านอวกาศได้เริ่มต้นแล้ว ข้อศ1960 เปิดฉากขึ้นพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทำเนียบขาว สหรัฐอเมริกาได้ต้อนรับประธานาธิบดีหนุ่มไฟแรงจอห์น F. เคนเนดีแต่ความหนุ่มแน่นของเขากลับถูกมองเป็นความอ่อนหัดในสายตาของนิคิตา ครูชอฟผู้นำโซเวียตและครูชอฟก็ไม่รอช้าที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของผู้นำโลกเสรีคนใหม่นี้วิกฤตแรกปะทุขึ้นที่จุดเดิมนั่นคือเบอร์ลินตลอดทศวรรษที่ผ่านมาชาวเยอรมันตะวันออกนับล้านคนโดยเฉพาะปัญญาชนแพทย์และวิศวกรได้พากันหลบหนีความยากจนและการกดขี่ข้ามพรมแดนที่เปิดโล่งในกรุงเบอร์ลินเพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าในฝั่งตะวันตกภาวะสมองไหลนี้กำลังจะทำให้เยอรมนีตะวันออกล่มสลายในกลางดึกของวันที่ 13 สิงหาคม คศ 1961 โซเวียตและรัฐบาลเยอรมนีตะวันออกจึงตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ช็อกโลกพวกเขาระดมกำลังทหารและคนงานขึงลวดหนามและก่ออิฐขึ้นกลางเมืองตัดถาดถนนรางรถไฟและแม้กระทั่งแยกหน้าต่างบ้านที่อยู่ติดพรมแดนนี่คือจุดกำเนิดของกำแพงเบอร์ลินสิ่งก่อสร้างที่เปลี่ยนม่านเหล็กนามธรรมให้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กที่อาบไปด้วยเลือดของผู้ที่พยายามหลบหนีกำแพงนี้กลายเป็นสัญลักษณ์อันอัปยศของสงครามเย็นไปอีกเกือบ3 ทศวรรษย้อนกลับไปในปีคศ 1959 ฟิเดล คาสโตรได้นำกองกำลังปฏิวัติโค่นล้มรัฐบาลคิวบาที่สหรัฐหนุนหลังคาสโตรหันไปจับมือกับโซเวียตสหรัฐซึ่งทนไม่ได้ที่มีรัฐคอมมิวนิสต์มาอยู่ห่างจากชายฝั่งฟลอริดาแค่ 90 ไมล์จึงแอบสนับสนุนปฏิบัติการอ่าวหมูในปีคศ 1961 เพื่อโค่นล้มคาสโตรแต่ปฏิบัติการนี้ล้มเหลวไม่เป็นท่าผลที่ตามมาคือคาสโตรหวาดระแวงการรุกรานจากอเมริกาขั้นสุดและร้องขอความคุ้มครองจากครูชอฟตุลาคม คศ 1962 โลกก้าวเข้าสู่วินาทีที่ใกล้เคียงกับการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์มนุษย์มากที่สุดเครื่องบินสอดแนม U-2 ของสหรัฐบินถ่ายภาพเหนือคิวบาและพบความจริงที่น่าประทึงกลัวคือโซเวียตกำลังแอบติดตั้งฐานปล่อยขีปนาวุธนิวเคลียร์บนเกาะคิวบาขีปนาวุธเหล่านี้สามารถยิงถล่มกรุงวอชิงตันดีซีหรือเมืองใหญ่เกือบทุกเมืองในอเมริกาได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีโดยที่สหรัฐจะไม่มีเวลาตอบโต้นี่คือวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบาตลอด 13 วันโลกกลั้นหายใจรอวันแตกดับเคนเนดีปฏิเสธคำแนะนำของนายพลสายเหี่ยวที่ให้ทิ้งระเบิดคิวบาเพราะรู้ดีว่านั่นจะจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่ 3 ทันทีเขาเลือกใช้วิธีการกักกันทางเรือโดยส่งกองเรือบกของสหรัฐไปปิดล้อมคิวบาเพื่อขัดขวางไม่ให้เรือบรรทุกอาวุธของโซเวียตเข้ามาเพิ่มเรือบกของสองมหาอำนาจเผชิญหน้ากันกลางทะเลจ้องตากันและรอว่าใครจะกระพริบตาก่อนในที่สุดครูชอฟยอมถอยหลังโซเวียตตกลงถอนขีปนาวุธออกจากคิวบาแลกกับคำมั่นสัญญาของสหรัฐว่าจะไม่รุกรานคิวบาและข้อตกลงลับสุดยอดที่สหรัฐจะต้องถอนขีปนาวุธจูปิเตอร์ของตนออกจากตุรกีซึ่งจ่อคอหอยโซเวียตอยู่เช่นกันโลกรอดพ้นจากนิวเคลียร์มาได้อย่างวุดวิดวิกฤตครั้งนี้ทำให้ทั้งสองฝ่ายตระหนักว่าพวกเขาต้องการช่องทางสื่อสารสายตรงจึงนำไปสู่การติดตั้งโทรศัพท์สายด่วนระหว่างวอชิงตันและมอสโกขณะที่โลกตะวันตกโล่งอกกับวิกฤตคิวบาสายตาของวอชิงตันก็เริ่มหันไปจับจ้องที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเต็มตัวสงครามเวียดนามกำลังขยายวงกว้างเวียดนามถูกแบ่งเป็นเหนือคอมมิวนิสต์และใต้ทุนนิยมหลังจากการสู้รบกับเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสสิ้นสุดลงสหรัฐซึ่งยังคงเชื่อมั่นในทฤษฎีโดมิโนอย่างสุดหัวใจได้เริ่มส่งที่ปรึกษาทางทหารเข้าไปช่วยเวียดนามใต้ตั้งแต่ต้นยุค 60S แต่หลังจากเหตุการณ์อ่าวตังเกียในปีคศ 1964 ประธานาธิบดีลินดอน บี จอห์นสันได้รับอำนาจเต็มจากสภาคองเกรสในการทำสงครามกองทหารอเมริกันนับแสนนายถูกส่งเข้าไปในสมรภูมิที่พวกเขาไม่คุ้นเคยสงครามเวียดนามไม่ใช่สงครามสนามเพลาะหรือการเคลื่อนรถถังแบบยุโรปแต่เป็นสงครามกองโจรในป่าทึบทหารเวียดกงใช้เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินซุ่มโจมตีและกลมกลืนไปกับชาวบ้าน
สหรัฐตอบโต้ด้วยการทิ้งระเบิดปูพรมและใช้สารเคมีอย่างฝนเหลืองเพื่อทำลายป่าจุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในช่วงต้นปีคศ 1968 ในเหตุการณ์การรุกตรุษหยวนเมื่อทหารเวียดกงบุกโจมตีเมืองใหญ่ทั่วเวียดนามใต้พร้อมกันแม้ในทางทหารสหรัฐจะตีโต้และชนะได้แต่ภาพข่าวโทรทัศน์ที่ถ่ายทอดความโหดร้ายและศพทหารอเมริกันกลับเข้าสู่ห้องนั่งเล่นทุกบ้านทำให้ชาวอเมริกันตระหนักว่าสงครามนี้ไม่อาจชนะได้ง่ายๆและรัฐบาลไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดนำไปสู่กระแสต่อต้านสงครามที่ลุกฮือขึ้นทั่วประเทศแต่คศ 1960 ไม่ได้มีเพียงความมืดมนและควันปืนท่ามกลางความขัดแย้งบนพื้นโลกการแข่งขันสู่อวกาศดำเนินไปถึงจุดสุดยอดโซเวียตทำคะแนนนำอีกครั้งด้วยการส่งยูริกาการินขึ้นเป็นมนุษย์คนแรกในอวกาศในปีคศ 1961 เคนเนดีจึงประกาศเป้าหมายที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้สหรัฐจะต้องส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์และกลับมาอย่างปลอดภัยก่อนสิ้นทศวรรษนี้และพวกเขาทำสำเร็จในวันที่ 20 กรกฎาคม ปีคศ 1969 ยานอพอลโล 11 ลงจอดบนดวงจันทร์นีล อาร์มสตรองประทับรอยเท้าแรกของมนุษยชาติลงบนพื้นผิวดาวดวงอื่นนี่คือชัยชนะทางเทคโนโลยีและจิตวิทยาครั้งยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเมื่อทศวรรษ 1960 สิ้นสุดลงโลกทั้งใบอยู่ในสภาพบอบช้ำอเมริกาติดลมในเวียดนามโซเวียตเริ่มเผชิญปัญหาเศรษฐกิจและจีนภายใต้เหมาเจ๋อตงก็เริ่มแตกคอกับโซเวียตมหาอำนาจเริ่มตระหนักว่าพวกเขาไม่สามารถตึงเครียดเช่นนี้ต่อไปได้ตลอดกาลยุคสมัยแห่งการเจรจาและการจับมือข้ามขั้วอุดมการณ์กำลังจะเริ่มต้นในทศวรรษ 1970 เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ทศวรรษ 1970 ทั้งสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตต่างก็อยู่ในสภาพที่บอบช้ำและเหนื่อยล้าสหรัฐกำลังเลือดไหลไม่หยุดในสมรภูมิเวียดนามเศรษฐกิจในประเทศเริ่มสั่นคลอนจากการใช้จ่ายทางทหารอย่างมหาศาลและสังคมอเมริกันก็แตกแยกอย่างหนักจากขบวนการต่อต้านสงครามในขณะเดียวกันสหภาพโซเวียตภายใต้การนำของเลโอนิด เบรชเนฟแม้จะดูทรงพลังทางทหารแต่เศรษฐกิจภายในกลับเริ่มชะงักงันงบประมาณมหาศาลถูกสูบไปกับการสร้างอาวุธนิวเคลียร์จนประชาชนขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐานผู้นำของทั้งสองมหาอำนาจตระหนักดีว่าการเดินหน้าเผชิญหน้ากันด้วยความตึงเครียดระดับสูงสุดต่อไปอาจนำไปสู่ความพังทลายของเศรษฐกิจหรือเลวร้ายกว่านั้นคือสงครามนิวเคลียร์โลกจึงก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเดตองซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าการผ่อนคลายความตึงเครียดสถาปนิกคนสำคัญของนโยบายนี้ฝั่งอเมริกาคือประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันและที่ปรึกษาด้านความมั่นคงเฮนรี่คิสซิงเจอร์พวกเขาละทิ้งอุดมการณ์ต้านคอมมิวนิสต์แบบแข็งกร้าวและหันมาใช้นโยบายการทูตแบบเน้นผลประโยชน์ตามความเป็นจริง Realpolitikนิกสันมองเห็นรอยร้าวขนาดใหญ่ในโลกคอมมิวนิสต์นั่นคือความขัดแย้งระหว่างจีนกับโซเวียตจีนและโซเวียตเริ่มแตกคอกันเรื่องอุดมการณ์และการแย่งชิงความเป็นผู้นำโลกคอมมิวนิสต์จนถึงขั้นมีการปะทะกันด้วยกำลังทหารตามแนวชายแดนในปีคศ 1969นิกสันและคิสซิงเจอร์ตัดสินใจเดินหมากที่ชาญฉลาดและช็อกโลกที่สุดในยุคนั้นหลังจากปูทางด้วยการทูตปิ่งปองในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1972นิกสันได้บินลัดฟ้าไปเยือนกรุงปักกิ่งและเข้าพบประธานเหมาเจ๋อตงนี่คือการเยือนจีนแผ่นดินใหญ่ครั้งแรกของประธานาธิบดีสหรัฐการจับมือกันครั้งนี้ทำให้กระดานหมากรุกสงครามเย็นเปลี่ยนจากสองขั้วกลายเป็นสามเศร้าทันทีโซเวียตเกิดความหวาดระแวงอย่างหนักว่าสหรัฐจะจับมือกับจีนมาโดดเดี่ยวตนความกลัวนั้นบีบให้เบรชเนฟต้องรีบเชิญนิกสันมาเยือนกรุงมอสโกในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกันการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์นี้ลุล่วงไปด้วยดีนำไปสู่การลงนามในสนธิสัญญาจำกัดอาวุธทางยุทธศาสตร์ครั้งที่ 1 SALT I และสนธิสัญญาต่อต้านขีปนาวุธ ABM Treatyนี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันที่จะเบรกการสร้างอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มโลกดูเหมือนจะถอนหายใจได้อย่างโล่งอกแต่ในขณะที่เวทีการทูตระดับโลกกำลังไปได้สวยบาดแผลของอเมริกาในสมรภูมิเวียดนามกลับเน่าเฟะนิกสันพยายามใช้นโยบายการทำให้เป็นเวียดนามคือการค่อยๆถอนทหารอเมริกันออกและฝึกทหารเวียดนามใต้ให้รบแทนควบคู่ไปกับการทิ้งระเบิดกดดันเวียดนามเหนืออย่างหนัก
ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ตกลงเซ็นสนธิสัญญาสันติภาพปารีสในปีคศ 1973 สหรัฐถอนทหารทั้งหมดกลับบ้าน โดยทิ้งเวียดนามใต้ไว้ให้เผชิญชะตากรรมเพียงลำพัง ภาพหลอนที่ตอกย้ำความพ่ายแพ้ของอเมริกาเกิดขึ้นในเดือนเมษายน คศ 1975 เมื่อกองทัพเวียดนามเหนือรถถังบุกทะลวงเข้ากรุงไซง่อน ภาพเฮลิคอปเตอร์อเมริกันที่ต้องบินอพยพคนหนีตายอย่างโกลาหลจากดาดฟ้าสถานทูตสหรัฐกลายเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลวนโยบายสกัดกั้นคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนพังทลายเวียดนามลาวและกัมพูชาตกเป็นของคอมมิวนิสต์สหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับกลุ่มอาการเวียดนามนั่นคือความบอบช้ำทางจิตใจและความหวาดกลัวที่จะส่งทหารไปรบในต่างแดนอีกในช่วงกลางทศวรรษ 1970 ยุคเดตองดำเนินมาถึงจุดสุดยอดด้วยการลงนามในข้อตกลงเฮลซิงกิในปีคศ 1975 โลกตะวันตกยอมรับเส้นเขตแดนในยุโรปตะวันออกตามที่โซเวียตต้องการแลกกับการที่โซเวียตยอมลงนามในข้อตกลงเคารพสิทธิมนุษยชนในเวลานั้นผู้นำโซเวียตคิดว่านี่เป็นเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งแต่หารู้ไม่ว่าข้อตกลงนี้จะกลายเป็นอาวุธทางกฎหมายที่กลุ่มผู้เห็นต่างในยุโรปตะวันออกนำมาใช้ต่อสู้เพื่อเรียกร้องเสรีภาพในทศวรรษต่อมาอย่างไรก็ตามสันติภาพอันเปราะบางนี้ไม่ได้อยู่ตลอดไปเมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงปลายทศวรรษ 1970 บรรยากาศเริ่มกลับมาตึงเครียดอีกครั้งประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ของสหรัฐหันมาเน้นย้ำนโยบายสิทธิมนุษยชนซึ่งสร้างความไม่พอใจให้มอสโกและโลกก็ต้องเผชิญกับตัวแปรใหม่ที่ไม่คาดคิดนั่นคือการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านในปีคศ 1979 พระเจ้าชาแห่งอิหร่านซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐถูกโค่นล้มสหรัฐสูญเสียฐานที่มั่นสำคัญในตะวันออกกลางและเผชิญกับวิกฤตการณ์จับตัวประกันแต่ฟางเส้นสุดท้ายที่สะบั้นยุคเดตองลงอย่างราบคาบเกิดขึ้นวันคริสต์มาสอีฟปีคศ 1979 กองทัพแดงของสหภาพโซเวียตเคลื่อนกำลังรถถังข้ามพรมแดนบุกเข้ายึดครองประเทศอัฟกานิสถานเพื่อพยุงรัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่กำลังจะล่มสลายการกระทำอันอุกอาจนี้ทำให้คาร์เตอร์โกรธจัดสหรัฐประกาศคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจถอนตัวจากสนธิสัญญาซอลต์ 2สั่งงดส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่มอสโกในปีคศ 1980 และที่สำคัญที่สุด CIA ได้เริ่มแอบส่งเงินและอาวุธไปสนับสนุนกลุ่มกบฏมุสลิมติดอาวุธที่เรียกว่ามูจาฮิดีนเพื่อต่อสู้กับกองทัพโซเวียตทศวรรษคศ 1980 เปิดฉากขึ้นพร้อมกับความหนาวเหน็บที่หวนกลับมาอีกครั้งนโยบายเดตองถูกฝังกลบไปพร้อมกับรอยตีนตะขาบรถถังโซเวียตในอัฟกานิสถานและในปีคศ 1981 สหรัฐอเมริกาก็ได้ต้อนรับผู้นำคนใหม่ที่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นเกมสงครามเย็นไปตลอดกาลอดีตนักแสดงฮอลลีวูดผู้มีวาทศิลป์เป็นเลิศโรนัลด์ เรแกนไม่เชื่อในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับคอมมิวนิสต์เขามองว่าสหภาพโซเวียตคืออาณาจักรปีศาจและเป้าหมายของอเมริกาไม่ใช่แค่การยันเสมอแต่คือการชนะสงครามเย็นเรแกนริเริ่มนโยบายสันติภาพผ่านความเข้มแข็งหรือ Peace through Strength โดยอัดฉีดงบประมาณมหาศาลเข้าสู่กองทัพสหรัฐเพื่อสร้างเครื่องบินรบเรือดำน้ำและขีปนาวุธรุ่นใหม่จุดสูงสุดของนโยบายนี้คือการประกาศโครงการ Strategic Defense Initiative หรือ SDI ในปีคศ 1983 ซึ่งสื่อมวลชนขนานนามว่าโครงการ Star Wars มันคือแนวคิดการสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยเลเซอร์บนอวกาศเพื่อยิงสกัดหัวรบนิวเคลียร์ของโซเวียตก่อนที่จะตกลงสู่พื้นผิวโลกแม้ในทางเทคโนโลยีเวลานั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่มันสร้างความหวาดผวาให้แก่มอสโกอย่างรุนแรงโซเวียตรู้ดีว่าหากสหรัฐสร้างเกราะป้องกันนี้สำเร็จอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดที่โซเวียตมีจะกลายเป็นเศษเหล็กไร้ค่าทันทีและการจะทุ่มงบประมาณวิจัยเพื่อแข่งกับ SDI ก็เป็นสิ่งที่เศรษฐกิจอันง่อนแง่นของโซเวียตไม่อาจแบกรับได้อีกต่อไปในขณะที่วอชิงตันกำลังรุกคาดมอสโกกลับตกอยู่ในสภาวะอัมพาตทศวรรษ 1980 กลายเป็นฝันร้ายของสหภาพโซเวียตสงครามในอัฟกานิสถานกลายเป็นเวียดนามของโซเวียตกองทัพแดงต้องสูญเสียทหารไปนับหมื่นนายจากการซุ่มโจมตีของนักรบมูจาฮิดีนที่ใช้ขีปนาวุธสติงเกอร์ซึ่ง CIA แอบส่งมาให้
ยิ่งไปกว่านั้นทำเนียบเครมลินยังเผชิญกับวิกฤตผู้นำเลโอนิด เบรชเนฟถึงแก่อสัญญกรรมในปีคศ 1982 ยูริ อันโดรพอฟที่ขึ้นมาแทนก็เสียชีวิตในปี 1984 และคอนสแตนติน เชอร์เนนโกก็เสียชีวิตตามไปติดๆในปีคศ 1985 จนเรแกนเคยพูดติดตลกว่าผมอยากเจรจากับพวกเขานะแต่พวกเขาเอาแต่ตายจากผมไปเสียก่อนจนกระทั่งในเดือนมีนาคมคศ 1985 โลกก็ได้เห็นใบหน้าของความเปลี่ยนแปลงชายวัย 54 ปีที่มีรอยปานแดงบนศีรษะมิคาดิล กอร์บาชอฟก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตเขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีพลังงานล้นเหลือและที่สำคัญที่สุดเขารู้ดีว่าระบบเศรษฐกิจแบบนารวมของโซเวียตกำลังจะพังทลายลงโกร์บาชอฟตัดสินใจผ่าตัดประเทศครั้งใหญ่ด้วย2 นโยบายที่กลายเป็นคำศัพท์แห่งยุคสมัยเปเรสตรอยกาการปรับโครงสร้างการปฏิรูปเศรษฐกิจโดยยอมให้มีกลไกตลาดเสรีและการทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตายซาก Glasnost ความเปิดเผยการผ่อนคลายการเซ็นเซอร์ยอมให้มีการเผยแพร่ข้อมูลและสื่อมวลชนและประชาชนวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้มากขึ้นความตั้งใจของกอร์บาชอฟคือการซ่อมแซมระบบคอมมิวนิสต์ให้ทำงานได้ดีขึ้นแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือเมื่อประตูแห่งเสรีภาพถูกแง้มเปิดออกเพียงนิดเดียวประชาชนที่ถูกกดทับมาหลายทศวรรษจะพังประตูนั้นจนหลุดจากบานพับเหตุการณ์ที่ตอกย้ำความเน่าเฟะของระบบโซเวียตคือโศกนาฏกรรมเชอร์โนบิลในปีคศ 1986 เมื่อเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิดแต่เจ้าหน้าที่กลับพยายามปกปิดข้อมูลจนสารกัมมันตภาพรังสีลอยไปถึงยุโรปตะวันตกกอร์บาชอฟรู้สึกว่าระบบที่เต็มไปด้วยคำโกหกนี้ไม่สามารถอยู่รอดได้อีกต่อไปในเวทีระดับโลกกอร์บาชอฟกับเรแกนได้สร้างความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครคาดคิดแม้จะมีอุดมการณ์ต่างกันสุดขั้วแต่ผู้นำทั้งสองก็สามารถพูดคุยกันได้นำไปสู่การประชุมสุดยอดหลายครั้งไฮไลท์สำคัญเกิดขึ้นที่เมืองเรกยาวิกประเทศไอซ์แลนด์ในปีคศ 1986 แม้จะตกลงกันไม่ได้เรื่อง SDI แต่ก็นำไปสู่การลงนามในสนธิสัญญาอาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลางในปีคศ 1987 นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สงครามเย็นที่มหาอำนาจไม่ได้แค่ตกลงจำกัดอาวุธแต่ตกลงที่จะทำลายขีปนาวุธนิวเคลียร์ทิ้งจริงๆนับพันลูกในปีคศ 1987 เรแกนเดินทางไปที่กำแพงเบอร์ลินและกล่าวสุนทรพจน์ที่ดังกึกก้องไปทั่วโลกว่าท่านเลขาธิการกอร์บาชอฟหากท่านแสวงหาสันติภาพจงทุบกำแพงนี้ทิ้งเสียแล้วสัญญาณแห่งจุดจบก็มาถึงในปีคศ 1988 กอร์บาชอฟประกาศต่อหน้าสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติว่าโซเวียตจะลดกำลังทหารของตนฝ่ายเดียวและที่ช็อกโลกที่สุดคือการประกาศยกเลิกหลักการเบรชเนฟซึ่งหมายความว่าโซเวียตจะไม่ส่งรถถังเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศในยุโรปตะวันออกอีกต่อไปโฆษกกระทรวงการต่างประเทศโซเวียตในเวลานั้นถึงกับเรียกนโยบายใหม่นี้แบบติดตลกว่าหลักการซินาตราซึ่งอ้างอิงจากเพลง My Way ของแฟรงค์ซินาตราปล่อยให้ประเทศบริวารเดินตามทางของตัวเองคำประกาศนี้เปรียบเสมือนการตัดเชือกที่ล่ามยุโรปตะวันออกไว้กับมอสโกสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มพัดกระหน่ำขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินเริ่มลุกฮือขึ้นโดยเฉพาะขบวนการ Solidarity ในโปแลนด์นำโดยเล็กวาเลนซาปีคศ 1989 ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นปีแห่งปาฏิหาริย์สิ่งที่ชาติตะวันตกพยายามต่อสู้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์และสงครามตัวแทนมานานกว่า 4 ทศวรรษกลับล่มสลายลงด้วยพลังของประชาชนมือเปล่าทันทีที่มิคาอิล กอร์บาชอฟประกาศชัดเจนว่ากองทัพแดงจะไม่เข้าแทรกแซงโดมิโนแห่งโลกคอมมิวนิสต์ก็เริ่มล้มลงอย่างรวดเร็วโดมิโนตัวแรกคือโปแลนด์รัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่ถูกกดดันอย่างหนักจากปัญหาเศรษฐกิจและการประท้วงยอมจัดการเลือกตั้งกึ่งเสรีในเดือนมิถุนายนผลปรากฏว่าพรรคแรงงาน Solidarity กวาดที่นั่งไปเกือบทั้งหมดนำไปสู่การตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์คนแรกของยุโรปตะวันออก
ในขณะเดียวกันฮังการีก็เริ่มรื้อถอนรั้วลวดหนามตามแนวพรมแดนที่ติดกับออสเตรียนี่คือการตัดขาดม่านเหล็กทางกายภาพครั้งแรกเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปชาวเยอรมันตะวันออกนับหมื่นคนก็ใช้ข้ออ้างในการไปพักร้อนที่ฮังการีเพื่อขับรถข้ามพรมแดนที่เปิดโล่งนี้หนีเข้าสู่ออสเตรียและทะลุไปยังเยอรมนีตะวันตกรัฐบาลเยอรมนีตะวันออกพยายามสั่งปิดพรมแดนแต่นั่นกลับยิ่งจุดชนวนให้ชาวเมืองลุดฮือฮั่นประท้วงครั้งใหญ่ในเมืองไลฟ์ซิกและเบอร์ลินตะวันออกผู้คนนับแสนเดินขบวนตามท้องถนนพร้อมตะโกนว่า Wir sind das Volk และแล้วค่ำคืนที่เปลี่ยนโลกก็มาถึงในวันที่ 9 พฤศจิกายน คศ. 1989 รัฐบาลเยอรมนีตะวันออกที่กำลังเสียศูนย์พยายามลดความกดดันโดยร่างกฎระเบียบใหม่ที่จะอนุญาตให้ประชาชนเดินทางข้ามแดนได้แต่ต้องผ่านขั้นตอนการขอวีซ่าที่ยุ่งยากกึนเทอร์ ชาบอฟสกี้โฆษกพรรคคอมมิวนิสต์ได้รับกระดาษจดโน้ตนี้มาอ่านในการแถลงข่าวสดทางโทรทัศน์โดยที่ยังไม่ได้เตรียมตัวเมื่อนักข่าวอิตาลีถามว่ากฎใหม่นี้จะมีผลบังคับใช้เมื่อใดชาบอฟสกี้ซึ่งมีท่าทีสับสนได้กวาดสายตามองกระดาษและตอบคำถามที่กลายเป็นประโยคประวัติศาสตร์ว่าเท่าที่ผมทราบทันทีไม่มีหน่วงเวลาอับโซฟอร์ดคำตอบนั้นถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศภายในเวลาไม่กี่นาทีชาวเบอร์ลินตะวันออกนับหมื่นคนแห่กันไปที่จุดผ่านแดนของกำแพงเบอร์ลินทหารยามรักษาการซึ่งไม่ได้รับคำสั่งใดๆจากเบื้องบนต่างสับสนและหวาดหวั่นต่อคลื่นฝูงชนมหาศาลในที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการนองเลือดผู้บัญชาการจุดตรวจจึงตัดสินใจสั่งเปิดไม้กั้นมวลชนหลั่งไหลทะลักเข้าสู่เบอร์ลินตะวันตกภาพของชาวเยอรมันจากสองฝั่งที่ถูกพรากจากกันมานาน28 ปีโผล่เข้ากอดกันร้องไห้และเฉลิมฉลองด้วยแชมเปญท่ามกลางผู้คนที่ปีนขึ้นไปบนกำแพงและใช้ค้อนตอกทำลายแท่งคอนกรีตอันน่าชิงชังกลายเป็นภาพจำที่ทรงพลังที่สุดของศตวรรษที่ 20กำแพงเบอร์ลินได้พังทลายลงแล้วการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วยุโรปตะวันออกในเชโกสโลวาเกียการประท้วงอย่างสันตินำไปสู่การปฏิวัติกำมะหยี่ที่นุ่มนวลและไร้การนองเลือดส่งผลให้วาสลาฟ ฮาเวลนักเขียนบทละครผู้คัดค้านรัฐบาลได้ก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีอย่างไรก็ตามที่โรมาเนียการสิ้นสุดของเผด็จการไม่ได้สวยงามนักนิโคลัย ชาวเชสกูผู้นำจอมเผด็จการสั่งทหารยิงประชาชนแต่สุดท้ายกองทัพกลับแปรพักชาวเชสกูและภรรยาถูกจับกุมและถูกประหารชีวิตในวันคริสต์มาสปีคศ 1989 ปีถัดมาคศ 1990 โลกได้เห็นการรวมชาติเยอรมนีอย่างเป็นทางการภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีเฮลมุต โคลเยอรมนีตะวันออกถูกกลืนรวมเข้ากับตะวันตกสมบูรณ์แม้ว่ารัฐบริวารในยุโรปตะวันออกจะหลุดพ้นจากเงาของมอสโกไปแล้วแต่ตัวสหภาพโซเวียตเองก็กำลังป่วยหนักนโยบายกลาสนอสของกอร์บาชอฟทำให้กลุ่มชาตินิยมในสาธารณรัฐต่างๆที่รวมตัวกันเป็นโซเวียตกล้าลุกขึ้นมาเรียกร้องเอกราชเริ่มจากกลุ่มประเทศบอลติกลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียกอร์บาชอฟพยายามรักษาสหภาพไว้ด้วยการเสนอสนธิสัญญาใหม่ที่จะกระจายอำนาจมากขึ้นแต่ในเดือนสิงหาคม คศ. 1991 กลุ่มผู้นำสายแข็งกร้าวในพรรคคอมมิวนิสต์และกองทัพบกที่มองว่ากอร์บาชอฟกำลังทำลายประเทศได้ก่อการรัฐประหารพวกเขากักบริเวณกอร์บาชอฟไว้ที่บ้านพักตากอากาศและส่งรถถังเข้ายึดกรุงมอสโกแต่นั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดร้ายแรงประชาชนชาวรัสเซียที่ลิ้มรสเสรีภาพมาแล้วไม่ยอมกลับไปอยู่ใต้อำนาจเผด็จการอีกพวกเขาออกมาขวางหน้าขบวนรถถังวินาทีชี้ชะตาเกิดขึ้นเมื่อบอริส เยลซินประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐรัสเซียได้ปีนขึ้นไปยืนบนรถถังของฝ่ายกบฏและกล่าวสุนทรพจน์ปลุกใจให้ประชาชนต่อต้านการรัฐประหารทหารปฏิเสธที่จะยิงประชาชนการรัฐประหารล้มเหลวภายในเวลาเพียง3 วันกอร์บาชอฟกลับคืนสู่อำนาจได้ก็จริงแต่วินาทีนั้นอำนาจที่แท้จริงได้หลุดมือเขาไปตกอยู่กับบอริส เยลซินแล้วความล้มเหลวของการรัฐประหารคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำลายอำนาจศูนย์กลางของพรรคคอมมิวนิสต์สาธารณรัฐต่างๆทยอยประกาศเอกราชอย่างรวดเร็วสหภาพโซเวียตที่ครั้งหนึ่งเป็นมหาอำนาจที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ที่สุดในโลกกำลังแตกลงเป็นสิ่งเสี่ยง
ในที่สุดวันที่ 25 ธันวาคม คศ 1991 มิฮาอิล กอร์บาชอฟได้กล่าวสุนทรพจน์อำลาตำแหน่งผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ เขายอมรับว่าความพยายามที่จะปฏิรูประบบนั้นล้มเหลว และประกาศลาออกจากการเป็นประธานาธิบดีแห่งสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่มีประเทศให้ปกครองอีกต่อไป ค่ำวันนั้นท่ามกลางความเหน็บหนาวของฤดูหนาวในกรุงมอสโกธงสีแดงรูปค้อนเคียวอันเกรียงไกรของสหภาพโซเวียตที่โบกสะบัดเหนือพระราชวังเครมลินมาอย่างยาวนานได้ถูกเชิญลงอย่างเงียบงันและถูกแทนที่ด้วยธงชาติ3 สีขาวน้ำเงินแดงของประเทศรัสเซียในวันรุ่งขึ้นวันที่ 26 ธันวาคม คศ 1991 สภาโซเวียตสูงสุดได้มีมติยุบสหภาพโซเวียตอย่างเป็นทางการมหาอำนาจที่ทรงอิทธิพลที่สุดครึ่งหนึ่งของโลกได้ลบเลือนไปจากแผนที่เหลือทิ้งไว้เพียงรัฐเอกราชใหม่15 รัฐสงครามเย็นความขัดแย้งทางอุดมการณ์ที่ลากยาวถึง44 ปีการแข่งขันสะสมอาวุธที่เกือบทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์และสงครามตัวแทนที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับล้านในเอเชียแอฟริกาและละตินอเมริกาได้สิ้นสุดลงแล้วอย่างเป็นทางการโลกก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่สหรัฐอเมริกากลายเป็นอภิมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวทิ้งไว้เพียงบทเรียนอันล้ำค่าและรอยแผลเป็นทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงส่งผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์โลกมาจนถึงปัจจุบัน